คำเตือนคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำหรือชักชวนให้มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นและไม่มีเจตนาในการระดมทุนหรือการฝากเล่นเพื่อผลกำไรการเทรด Forex เป็นกิจกรรมทางการเงินที่มีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรทราบถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นและพร้อมที่จะรับผลต่อความเสี่ยงนี้ดังนั้นกรุณาทำความเข้าใจข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดและครบถ้วนก่อนการตัดสินใจลงทุนและควรจะเข้าใจว่าการลงทุนเป็นความรับผิดชอบของคุณเองผู้ลงทุนต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตนเองและความเสี่ยงทางการเงินที่อาจเกิดขึ้นได้